ทุกคนครับเวลาที่เรานึกถึงกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษภาพแรกๆที่ลอยเข้ามาในหัวคืออะไรครับหอนาฬิกาบิ๊กเบนรถบัสสีแดงหรือว่าเมืองในสายหมอกสุดโรแมนติก แหมภาพจำของลอนดอนกับหมอกเนี่ยมันของคู่กันเลยนะคะ เดินกลางร่มเก๋ๆท่ามกลางอากาศเย็นๆฟินจะตายเลย แต่คุณรู้ไหมครับว่าย้อนกลับไปเมื่อเดือนธันวาคมปี 1952 ไอ้หมอกที่เราคิดว่าโรแมนติกเนี่ยมันได้กลายร่างเป็นปีศาจลอนดอนหรือที่เรียกว่า The Great Smog มันเปลี่ยนเมืองหลวงของอังกฤษให้กลายเป็นห้องรมแก๊สขนาดยักษ์เลยครับแล้วเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้คนลอนดอนต้องโดนดับเครื่องไปอย่างกระทันหันกว่า 4,000 คนภายในเวลาแค่ 4 วันและถ้านับผลกระทบระยะยาวด้วยตัวเลขพุ่งไปถึง 12,000 คนเลยนะครับโหเดี๋ยวนะคะ แค่หมอกหนาๆเนี่ยทำคนโดนดับเครื่องเป็นหมื่นคนเลยเหรอคะ มันเป็นภัยพิบัติระดับสึนามิหรือแผ่นดินไหวหรือเปล่าคะเนี่ย นี่แหละครับความพีคเพราะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือมันไม่ใช่แค่ภัยธรรมชาติครับแต่มันคือฝีมือมนุษย์ล้วนๆที่ผสมโรงกับสภาพอากาศจนกลายเป็นหายนะวันนี้เราจะพาทุกคนเจาะลึกไปในม่านหมอกมรณะนี่กันครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Zero to Knowเอาล่ะค่ะทุกคน เพื่อให้เห็นภาพเราต้องนั่ง Time Machine ย้อนกลับไปที่ลอนดอนในวันที่ 5 ธันวาคม ปี 1952 กันก่อนนะคะ ตอนนั้นเพิ่งจบสงครามโลกครั้งที่ 2 มาได้แค่ 7 ปี สภาพเศรษฐกิจของอังกฤษยังฝืดเคืองอยู่เลยค่ะ รัฐบาลก็เลยต้องส่งออกถ่านหินคุณภาพดีไปขายต่างประเทศเพื่อเอาเงินเข้าประเทศค่ะ ใช่ครับแล้วทีนี้คนในประเทศใช้อะไรล่ะก็ต้องทนใช้ถ่านหินคุณภาพต่ำที่เรียกว่าถ่านหินทะเลหรือซีโคแทนไงครับซึ่งไอ้เจ้าถ่านหินเกรดต่ำเนี่ยข้อเสียของมันคือเวลาเผาไหม้มันจะปล่อยควันดำปิดปีและมีก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ออกมาเยอะมากๆเลยครับแล้วช่วงธันวาคมปีนั้นอากาศที่ลอนดอนมันหนาวจัดทะลุกระดูกเลยค่ะ ชาวบ้านก็เลยยิ่งต้องกระหน่ำสุมไฟในเตาผิงเพื่อสร้างความอบอุ่นให้บ้านตัวเอง ลองนึกภาพบ้านเป็นแสนๆหลังในลอนดอนจุดเตาผิงพร้อมกัน แล้วพ่นควันดำๆขึ้นไปบนฟ้าพร้อมกันสิคะ ควันจากเตาผิงตามบ้านผสมกับควันจากโรงงานอุตสาหกรรมและควันจากรถบัสที่เพิ่งเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์ดีเซลโอ้โหบอกเลยว่าเมืองทั้งเมืองกำลังผลิตควันพิษขั้นสุดยอดครับแต่ความโชคร้ายยังไม่จบแค่นั้นนะเพราะธรรมชาติดันมาเล่นตลกทับถมเข้าไปอีกครับธรรมชาติเล่นตลกยังไงคะ ในเช้าวันที่ 5 ธันวาคม วันเริ่มต้นของความฝันร้ายนั้น มันเกิดปรากฏการณ์ทางอุตุนิยมวิทยาที่เรียกว่าอุณหภูมิผกผันหรือ temperature inversion ครับ อธิบายง่ายๆเลยนะ ปกติอากาศร้อนจะลอยขึ้นสูง อากาศเย็นจะอยู่ล่างๆใช่ไหมครับ แต่ภาวะผกผันนี้คือ มีมวลอากาศอุ่นๆ ลอยมาครอบเมืองลอนดอนไว้ เหมือนเป็นฝาหม้อขนาดยักษ์เลยครับ อ๋อ เก็ตเลยค่ะ พอมีฝาหม้อปิดปุ๊บ ควันพิษที่ลอยขึ้นไปมันก็ทะลุออกไปไม่ได้สิคะ มันก็เลยถูกกดทับตีกลับลงมาปกคลุมทั่วพื้นดินในเมืองแบบหนาทึบสุดๆเลย ถูกต้องเลยครับ และนี่แหละคือจุดกำเนิดของปีศาจลอนดอนควันดำเหนียวๆที่มีอนุภาคเขม่าเหมือนยางมะตอย มันไปผสมกับละอองน้ำในอากาศ จนเกิดปฏิกิริยาเคมี เปลี่ยนก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ให้กลายเป็นละอองกรดซัลฟิวริกหรือกรดกัมมันถันนั่นเองครับ หุยน่ากลัวมากๆเลยนะคะ แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าหมอกเนี่ยมันไม่ได้เป็นสีขาวสวยเหมือนบนยอดดอยนะคะ แต่มันเป็นสีเหลืองอมเขียวข้นคลักจนคนลอนดอนตั้งฉายาให้มันว่า Pea Super หรือหมอกซุปถั่วค่ะ ลองจินตนาการว่าเรากำลังเดินหายใจเอาซุปข้นๆที่เต็มไปด้วยกรดกัมมันถันเข้าไปในปอดสิค่ะ มันทำลายระบบทางเดินหายใจได้รวดเร็วขนาดไหน บรรยากาศตอนนั้นคือระดับอโพคาลิปส์หรือวันสิ้นโลกชัดๆเลยครับ ทัศนวิสัยตอนนั้นแทบจะเป็นศูนย์บางพื้นที่มองไม่เห็นอะไรเลยเกินระยะ1 เมตร คือมองไม่เห็นแม้แต่เท้าตัวเองตอนเดินเลยนะ ลองคิดดูสิครับ จริงค่ะ ตามบันทึกในประวัติศาสตร์บอกเลยว่า ระบบคมนาคมในลอนดอนเป็นอัมพาตทั้งหมด รถยนต์ รถบัส เครื่องบิน หยุดวิ่งหมดเลยค่ะ มีแค่รถไฟใต้ดินที่ยังพอวิ่งได้ ส่วนรถไฟบนดินเนี่ย คนขับมองไม่เห็นแม้กระทั่งสัญญาณจราจร จนเจ้าหน้าที่ต้องเอาแคปซูลระเบิดเล็กๆไปวางบนราง พอรถไฟทับแล้วเกิดเสียงดังปั้ง คนขับถึงจะรู้ตัวว่าต้องหยุดรถ คิดดูสิคะว่ามันมองไม่เห็นขนาดไหน แล้วชีวิตประจำวันของคนลอนดอนตอนนั้นวุ่นวายมากครับ รถพยาบาลวิ่งไม่ได้ หมอต้องเดินเท้าไปหาผู้ป่วยแทน การแสดงในโรงเถลียงหรือโรงหนังก็ต้องยกเลิกกลางคัน เพราะควันมันแทรกซึมเข้าไปในอาคาร จนคนนั่งหลังสุดมองไม่เห็นจอภาพยนตร์ครับและแถมควันยังทำให้ดวงตาแสบและไอคอกแคกกันทั้งเมืองเลย
และอย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะทุกคนวิกฤตนี้ลากยาวไปถึง 4 วันเต็มเลยค่ะ ตั้งแต่ 5-9 ธันวาคมเลย จนกระทั่งลมพัดฝาหมอกหรือสภาวะอุณหภูมิผกผันนั้นออกไปพอหมอกจางลงความจริงอันโหดร้ายก็ปรากฏขึ้นมาค่ะ โรงพยาบาลล้นไปด้วยผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจหลอดอักเสบปอดประนวมมีบันทึกว่าสัตว์ตามฟาร์มอย่างวัวควายยังล้มโดนดับเครื่องคาทุ่งหญ้าเลยครับและยอดคนโดนดับเครื่องพุ่งสูงปรี๊ดเลยเฉพาะช่วง 4 วันที่เกิดหมอกควันนั้นมีคนร่วงไปกว่า 4,000 คนและเมื่อรวมคนที่มีอาการสะสมและกำเริบในภายหลังยอดเหยื่อของปีศาจลอนดอนก็พุ่งไปแตะ 12,000 คนเลยทีเดียวครับ โหดร้ายมากๆเลยนะคะ แล้วอยากรู้ไหมคะว่ารัฐบาลอังกฤษตอนนั้นทำยังไง เชื่อไหมคะว่าในช่วงแรกๆรัฐบาลค่อนข้างชะล่าใจและพยายามบอกปัดความรับผิดชอบด้วยซ้ำโดยอ้างว่าเป็นเรื่องของโรคระบาดตามฤดูกาลอย่างไข้หวัดใหญ่ ไม่ใช่เพราะควันพิษหรอกค่ะ ใช่ครับ แถมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขตอนนั้นยังพูดเลยว่า จริงๆนะ ใครๆก็คงคิดว่าหมอกเพิ่งจะเกิดขึ้นในลอนดอนตั้งแต่ฉันมาเป็นรัฐมนตรี ฉันลาใจมากเลยครับ กว่าจะยอมรับความจริงแล้วเริ่มขยับตัวได้ ก็ต้องเจอแรงกดดันมหาศาลจากประชาชนและหน่วยงานสาธารณสุข จนในที่สุด เหตุการณ์นี้ก็ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของโลกใบนี้เลยครับ เพราะมันนำไปสู่การออกกฎหมายประวัติศาสตร์อย่าง พรบอากาศสะอาดปีคริสตศักราช 1956 หรือ Clean Air Act 1956 ครับ กฎหมายตัวนี้เปลี่ยนโฉมลอนดอนไปเลยค่ะ มีการกำหนดพื้นที่ควบคุมควัน สั่งห้ามปล่อยควันดำ มีเงินอุดหนุนให้ประชาชนเปลี่ยนจากเตาถ่านหินไปใช้เทคโนโลยีที่สะอาดขึ้น อย่างเตาแก๊สหรือไฟฟ้าแทนค่ะ ซึ่งแม้จะต้องใช้เวลาหลายปีกว่าลอนดอนจะเคลียร์ปัญหาควันได้หมดนะคะ แต่กฎหมายตัวนี้ก็กลายเป็นต้นแบบกฎหมายสิ่งแวดล้อมให้ทั่วโลกเลยนะคะ แต่ผลกรรมจากเหตุการณ์นั้นมันยังฝังรากลึกกว่าที่เราคิดนะครับคุณผู้ชม งานวิจัยในยุคหลังๆ ที่ศึกษาเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรม หรือ epigenetics พบหลักฐานชวนอึ้งเลยว่า คนที่ได้รับมลพิษ 1952 ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ มีความเสี่ยงสูงมากที่จะโตมาเป็นโรคหอบหืดครับ เรียกว่ามลพิษ 4 วันนั้น ฝากรอยสแปนไว้ใน DNA ตลอดชีวิตเลย โห ฟังแล้วขนลุกเลยนะคะ 4 วันแต่ส่งผลไปถึงคนรุ่นถัดไปเลย สรุปเลยนะคะคุณผู้ชม บทเรียนจากปีศาจลอนดอน 1952 ส่วนให้มนุษยชาติรู้ซึ้งเลยว่า อากาศสะอาดไม่ใช่แค่ของฟรีที่เราสูดเข้าไปทุกวัน แต่มันคือสิทธิขั้นพื้นฐานที่รัฐต้องมีกฎหมายเด็ดขาดมาปกป้องดูแลค่ะ นโยบายการจัดการสิ่งแวดล้อมคือการปกป้องชีวิตคนจริงๆเลย ถูกต้องเลยครับ และถ้าเรามองกลับมาที่ปัจจุบัน ปัญหาอย่าง PM 2.5 ที่หลาย ๆ ประเทศรวมถึงบ้านเราก็กำลังเผชิญอยู่เนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันตระหนัก และผลักดันให้เกิดกฎหมายอากาศสะอาดที่เข้มแข็งจริง ๆ ครับ ไม่อย่างนั้นเราอาจจะต้องเจอกับปีศาจตัวใหม่ที่มองไม่เห็น แต่ค่อย ๆ ทำร้ายเราในระยะยาวก็เป็นได้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุก ๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่ ๆ แบบนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป